เข้าบำบัดมาเลยไม่กินเลยมันจะเป็นเองมันเกี่ยวของแมวตัวนี้เหมือนแก่แล้วอ่ะใช่ไหมทำไมอ่ะเนี่ยมันลุกก็ชนโต๊ะโต๊ะนั่นแหละหัวแตกพอดีไปดู